ใหม่ของระยองนะครับอยู่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์ออกเดินทางจากไหนครับนี่เราออกเดินทางจากบ้านเพนะครับ11 นาฬิกาน่าใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเศษนะครับนี้เราจะใช้ถนนเส้นทางกระเฉดนะครับกระเฉดผ่านตำบลสำนักทองก็ไปเข้าเขตวังจันทร์นะครับเส้นทางเขาลอยนี่นะครับอุปสรรคแรกทำไมเราต้องมาลำบากแบบนี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เนี่ยใช่ไหม ร้านข้าว นี่ครับโอ้โหร้านข้าวตอนนี้จะบ่ายโมงครึ่งนะครับยังไม่ถึงครับก็เราอยู่ทางขึ้นเขาแล้วออกจากบ้านกี่โมงนะ11 โมง11 โมงครับก็มีหลงทางหน่อยทีนี้ประมาณบ่ายโมงตรงนะครับถึงทางขึ้นเขาวัดประชุมเทพ
อย่าเพิ่งไปไกลมากถ้าเจอพักได้พักก่อน เดี๋ยวรอดูพี่ลุงด้วยได้ยินเนาะส่วนโบ๊ททิ้งไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องห่วง โดนทิ้งเฉยเพลงมันต่อผมได้พี่ยังไงครับ บอกทางบ้านหน่อย หลงครับ เดินหน้ามาอีกทีนึงเดินหน้าออกขวาไป หักขวาก่อนถอยหลังหักขวาก่อนเดินหน้าขึ้นยาวเลยล้อต้นไม้ต้นซ้ายอะครับ เป็นประโยชน์ของขาหมาด้วยแม่งยืดได้อีกดีเว้ยนะมันยืดได้เยอะโอ้ยไป เดินตรง อย่าถามนะว่าจากไหนล่ะป้าจ๋า อาทิตย์มาเลย ขึ้นเลยพี่ อาทิตย์ เ
พายช่วยนะพี่พายช่วยหน่อย ไปด้วย ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลให้มันหลุดปล่อยไหลให้มันหลุดพี่ลุงปล่อยถอยหลังนิดนึงปล่อยถอยหลังให้หลุดโจ้ปล่อยหลังให้มันก่อนให้มันหลุดล็อกก่อนไปหน่อยโอเคสุดแล้วพี่สุดแล้วแล้วก็ช่วยดึงหน่อยนะไอ้ตอนนี้ฟรีแล้วนะบอกลองดึงโจ้เบาๆไม่มีอะไรหรอกกูเห็นแค่กูเห็นแล้วไอ้ที่มันสุดท้ายที่พี่เอกอันนี้ก็จะจบแล้วดิ ก็จะจบแล้ว เดี๋ยววินให้มายืนตรงนี้ก่อน เหมียนก็บอกว่าไม่ถึงกิโล มีแค่นี้หมดแล้ว เมื่อกี้ตาเหมียนนะ น่าจะใช่ครับ ใช่เพราะว่า เดี๋ยววินเรามายืนตรงเนี้ยปิดเลยเดี๋ยววินก่อน เกาะนู้นแล้วเหรอ ก่อนละ ตาเหมียนลงไปหาแม่ครับ ใช่ไหม จะเบียร์ลงไปเดี๋ยวรีบขึ้นมาเดี๋ยวไม่มีเบียร์กิน ก็เกาะไปเลย ลบรัศมีสลิง พอแล้วมั้ง เขาจะเอาไปเกาะคล้องใช่ไหมคล้องไปขันนั่นเหรอ คล้องแล้วดึงเลยตามวินครับ โจ้เลยมาข้างล่างดีกว่าไหม ถ่ายพี่เองนะ ผมว่าขันข้างล่างง่ายกว่าวะ ติดไว้กัน ถ่ายพี่ตีนู่นทำไรนู่น มีเหลี่ยมมือตรงนี้เห็นปะ อย่างนั้นมันก็แขวนดิ วิดีโอนะพี่ ใส่แมสก่อนเฮ้ยใส่แมสก่อนดิโอ้โห ต้องใส่นะแม่ พี่จับทำคล้องเลย เฮ้ย กูจะเป็นมาเลเรีย ยุงเต็มเลย เฮ้ยรถพี่เอกมันมียานะ เอาไปคล้องมันอย่างเดียวก็พอพี่ เตรียมทุกอย่าง หักแล้วเรียบร้อยไม่ไล่แล้วถ้าอย่างเงี้ย เยี่ยมส่งมาเลยส่งมาเนี่ยมันจะขึ้นได้นะเอาเลย ฝาไปอีก ขวาชิดฝาไว้เยี่ยม ดูหนักขนาดดูจะปีกนกลงมา เยี่ยมมาเยี่ยมน่าแล้วยิงนี้ต้องถึงลงแล้วโอเคไม่เป็นไรมาโกงเฮ้ยถอยนิดนึงถอยหน่อยเลยถอยลงก่อนเดี๋ยวลงพี่ตัวมาก่อนถอยไปก่อนถอยนิดนึงแล้วเดี๋ยวเทสใหม่พี่เอกเกาะทางลายซ้ายนิดนึงตรงลายซ้ายนิดนึง ล็อกเก็ตพวงมาลัยไว้เลย เดี๋ยวขึ้นฝาถอยใหม่แล้วเดี๋ยวขึ้นฝาอันตรายโจ้อันตรายไปลูกวางอันตรายจะพลาดท่าวิ่งได้ที่ผมพลาดท่าไปเรื่อยค่อยเดินพี่ค่อยเดินไปลงไปเบาไปนิดนึงหน้าเป็นคนอะไรวะตรงไหนมีรถตรงไหนมาเลยสายตรงนี้นึงสายนี้อีกสายอีกค่อยเราเบนดีกว่าอันนู้นข้างหน้าไปจำ
ขึ้นแล้วนั่นไม่ได้มันไปจับซะก่อนมันไปเยอะไปหน่อยนั่นขึ้นไปนู่นแล้วอย่านู่นแล้วเที่ยวถ้าถอยหน่อยแล้วก็ส่งหน่อยไม่ได้ไม่ได้แต่หลังก็จะไหลลงนะตกเขาเฮ้เรียบร้อย สุดยอดมาคนเดียวได้เนี่ยเวก้าโอ้โหสูงมาก4-5 องศาครับยืนไม่อยู่ แล้วต้องกระโดดด้วยวะหรือต้องติด โอ้โห4-5 องศาได้ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยไหนไปตองอ๋อเนี่ยต้นกล้วยก็ถึงแล้วครับโอ้ย เข้ามาอีกทาง เข้ามาทางโน้นเลยว้าย นี่เหมือนเราเลย โอ้ย รอแป๊บเดินเดินเหมือนเขาไม่ได้ ทำไมเราไม่มาทางดีๆครับ ต้นมันใหญ่อยู่แล้วมองเห็นห่างกันอ่ะแขนวิดีโอใช่ไหมจะได้แค่โง่ วิดีโอครับ นี่ ยอดสุดยอดครับจะได้ออกวิวทิวทัศน์สวยเลย ทิวทัศน์สวย เริ่มตั้งแต่ตี 5เพิ่งถึงอ่ะเลยทางโหดมากมาแต่ตี 5เลยตอนนี้ เอานี่ วิ่งขึ้นมาเนี่ย อันนี้วิ่งขึ้นมาหรือเปล่าครับ